พื่ออะไรเนี่ยฮะฉันจะนอนฟังเธอไลฟ์ไงเธอก็ไลฟ์ไปสิฉันจะนั่งดูคอมเมนต์ให้ก็จะเห็นแล้วถ้านั่งนอนอยู่อย่างนั้นอะเห็นสายตาฉันดีแบบกินผักบุ้งเลยเจ้าเด็กดื้อใครดื้อคือเราซูมเมท3 คนคือเรียบร้อยที่สุดในซีเจมแล้วเพื่อพับเพียบเป็นพับเพียบเลยใช่แบบพี่ลีมาวันนี้นะเรามารีดผ้ากันเถอะปีโป้วันนี้เราควรกวาดห้องแล้วแบบน้ำท่วมห้องแล้ว คือหนูจะเล่าเหตุการณ์น้ำท่วมห้องให้ฟังคือน้ำแบบท่วมห้องแบบท่วมเลยนะก็คือแบบว่าหนูอะเวลาจะอาบน้ำที่หออะคือมันต้องแบบวอร์มน้ำไว้เพื่อให้น้ำมันร้อนมันอุ่นใช่ปะจริงๆฝักบัวมันต้องหันไปอีกด้านนึงเพื่อให้เข้าแบบให้น้ำมันไหลลงท่อนี่ก็หันออกมาทางประตูแล้วก็เดินมาแบบไม่รู้เลยน้ำก็พุ่งออกมาจากประตูอย่างนั้นน่ะซึ่งหนูก็แบบมาดูหนังกับพี่ลีมะใช่ปะก็นั่งดูสักพักหนูก็กินอะไรเสร็จก็ไปล้างมือสักพักเหยียบน้ำแช่ก้มลงไปที่เท้าพี่ลีมะน้ำท่วมห้องจะนั่งดูหนังกันเลยแล้วคือเราตินกับอึ้งมากว่าทำไมห้องสะอาดเฮ้ยแล้วก็มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือหนูเป็นอะไรกับน้ำไม่รู้ห้องเราเป็นอะไรกับน้ำไม่รู้เดี๋ยวก็น้ำจากห้องน้ำก็ตู้เย็นไงอ๋อห้องเราเลี้ยงปลา ก็คือหนูอยากจะบอกว่าตู้เย็นน่ะอยู่ดีๆอุณหภูมิมันก็ปรับแล้วน้ำแข็งมันก็ละลายแล้วหนูก็เปิดตู้เย็นมาปุ๊บน้ำทะลักออกมาซูน้ำท่วมอีกแล้วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะน้ำท่วมห้องน้ำท่วมห้องแล้วหนูก็นั่งเช็ดนั่งว่ายกันเสียงดังมากคือบอกเลยว่าแบบพี่ๆห้องข้างๆคือต้องงงเพราะว่าพวกหนูแบบตะโกนกันดังมากแบบตื่นเต้นนั่นแหละทุกคนหนูแบบอยากได้ทริคให้น้ำไม่ท่วมห้องมากๆเลยอ่ะเท่าพี่ปริมาเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ดีนะพี่ลิมาเป็นคนชอบร้อนนะเผาอ่ะไม่ดำเลยไม่เกรียมเลยอ่ะเกรียมเลยก็คือพี่ลิมาชอบเอาขนมขึ้นไปกินบนเตียงก็คือไม่อยากพูดฉันไม่ใช่แค่ขนมฉันข้าวเลยก็คือลาตินกับพี่ปริมาชอบเอาของเข้าไปกินในห้องแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่น้ำอัดลมหกลงมาค่ะทุกคนนั่นของฉันเองของลาตินเองคือปีโป้ร้อนค่ะประหลาดก็คือหนูก็เป็นคนทำหงก็เข้าใจแบบใครที่เอาน้ำอัดลมไปไว้ในห้องตรงปลั๊กไฟเธอคือมันวางอยู่บนหัวเตียงไหมก็มันชอบกระโดดไปมาตีลังกาอยู่บนเตียงอะทุกคนแล้วทีนี้ข่าวมันก็ไปฟาดโดนแก้วน้ำแต่ก็ไม่ควรเอาน้ำอัดลมขึ้นไปกินบนห้องแต่เธอจะไม่ควรตีลังกาบนที่นอนก็มันคือเตียงไม่รู้สุดท้ายถุงเท้าที่เปียกฉันก็เป็นคนซักคือน้ำมันหกใส่ถุงเท้าหนูใช่ปะคือตาตินซักให้หนูเป็นชาติแล้วอาตินะซักให้จริงนะแต่ไม่เอามาตากให้คือแช่อยู่ในกะละมังข้ามปีอะคือตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วตั้งแต่เดือนประมาณพฤศจิกาธันวาจนถึงตอนนี้ถุงเท้ายังไม่แห้งก็คือห้องเราเป็นนางเงือกน้ำชอบมาแบบท่วมห้องทำอะไรก็น้ำท่วมห้องเกย์ทุกคนผู้หญิงหรือว่าใครสักคนที่เคยมีปัญหาหน้าม้าแตกไหมคะมีตอบให้หน่อยมีดูดิฉันไม่มีหน้าม้าจ้ะไม่เป็นไรสมมุติว่ามีหน้าม้าทุกครั้งที่จะเต้นหนูเป็นคนที่เหงื่อเยอะแล้วเวลาเต้นน่ะหน้าม้าจะแตกหนักมากเหงื่อเยอะมันยิ่งแบบเป็นกระยิบเลยจ้ะหนูก็เลยได้เทคนิคมาทุกคนก็คือเราจะต้องตัดหน้าม้าให้สั้นเพื่อให้หน้าม้าไม่แตกเมื่อวันก่อนหนูตัดหน้าม้าเองแหละหนูไม่อยากจะพูดมันก็ขึ้นมาถึงคิ้วเลยตัดหน้าม้าเองทุกครั้งคือเพื่อให้ performance ใช่ไหมหน้าม้าหนูอยู่บนคิ้วเลยอ่ะทุกคนแล้วแบบด้วยความที่หน้าม้าเติบขึ้นไปแล้วเป็นคนมีแก้มก็คือหน้าแบบกลมเป็นซาลาเปาเลยอ่ะแล้วหนูก็แบบเครียดแบบไม่หน้าชัดแล้วแบบถ่ายรูปออกมาก็คือแบบทำใจยอมรับเธอนะคนดีเมื่อก่อนพวกหนูอะนอนแบบแค่3 ชั่วโมงนอนน้อยมากจริงๆต่อวันแต่คงไม่นับพี่ลีมาหรอกเพราะพี่ลีมาเป็นคนที่นอนเร็วมากอะไรไม่มีความแบบฉันนอนไม่พอไม่มีไม่จริงๆบางทีปิโป้ก็นอนเร็วกว่าพี่นะบางวันถ้าเหนื่อยมากๆถ้าปิโป้เหนื่อยมากๆปิโป้แค่หัวถึงหมอนก็คือไม่อาบน้ำอันใดก็คือแบบฉันก็เหนื่อยฉันก็จะนอนบอกแล้วหนูไม่ใช่คนฟองโมคนเดียวนี่ไม่ใช่ใจสะอาดตัวเราก็สะอาดเนอะใช่ไหมแกคือคติเนี้ยคือหนูเป็นคนแนะนำให้น้องว่าแบบถ้าใจเราสะอาดเราไม่ต้องอาบน้ำเราก็สะอาดค่ะทุกคนแล้วแกใจสะอาดเป็นป่ะไม่น่าบอกเลยอ่ะข้าคือตัวเองทำไมลาปิโป้ไม่เรียกลาตินว่าพี่เพราะว่าหนูเป็นคนบอกให้ปิโป้ไม่ต้องเรียกว่าพี่เคยเรียกแบบพี่ลาตินพี่ปาริมาแล้วแบบปิโป้อย่าเรียกเราพี่เลยจริงๆทุกวันนี้คือในห้องกันคือไม่มีใครเรียกพี่เลยนะคือบางทีก็แบบเรียกปาริมาแต่หนูเรียกพี่ริมาว่าพี่ริมานะแต่ว่าลาตินน่ะไม่ได้เรียกอายุก็เล่ากันแหละลาตินเกิดปีอะไรอ่ะผมก็49พี่ริมา48อุ๊บแก่จัง3 คนนี้ใครสวยสุดคะก็หลักฐานก็
ก็แบบก็ไม่รู้อ่ะก็ดูเอาเองเลือกไม่ถูกเลยทุกคนก็คือนิสัยก็จะเหมือนกันหมดคือเป็นรูมเมทที่เขาจับได้ลงตัวมากตอนแรกอะไม่มีใครชอบหน้าตอนที่รู้ว่าได้เป็นรูมเมทกัน3คนอะแต่ละคนคือแบบเรียบร้อยกันมากไม่คุยกันเลยแล้วแต่ละคนก็คือมองแบบแต่ละคนคือแบบอยู่คนละมุมกันเลยทุกคนเกรงใจ2คนนี้มากลาตินบอกว่าลาตินไม่กล้าเข้าห้องน้ำหนูไปเข้าห้องอื่นเพราะแบบทำไมอะเกรงใจพวกหนูอันนี้ก็คือแบบแทบจะอับชื่อกันแล้วนี่คือสิ่งที่ล่อตาล่อใจมากสักหนึ่งเลยอีโป้ไม่ได้แกกี่โมงแล้วก็คือมันล่อจะกินไม่ว่าคือมันล่อตาล่อใจมากอะจะกินไม่ว่าแต่ไม่ใช่เวลานี้ฉันก็หิวแกะไหมแก It's so very good แกะไหมดึกแล้วนะอีโป้มัน5 ทุ่มแล้วจริงแกะได้ไหมมุมแล้วเราเลยไม่เป็นไรหรอกแกงั้นเราแกะชิ้นเดียวแล้วก็แบ่งกัน3-4ป่ะมันแกะชิ้นหนึ่งแล้วมันก็มีชิ้นต่อไปไม่มีสัญญาอย่าปิดเลยแค่ชิ้นเดียวทุกคนเอาสีอะไรดีสีเขียวหรือสีชมพูเอาช็อกโกแลตเอาชาเขียวดีกว่าไม่เอาสีชมพูเอาช็อกโกแลตหมดขึ้นเบาปีโป้หมดขึ้นขนมหนูลาตินช่วยหน่อยลาตินอีกแล้วอะไรก็ลาตินช่วยมดกัดอ่ะมันกัดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแกมดไม่ได้กัดแต่ว่าก็คันไปเองมาแล้วแบบไร้มดกันเลยทีเดียวจันฉันว่าต้องหมดแน่เฮ้ยเราต้องฉันขอนี้กินอันนี้โอเคกินกันอยู่2 คนลูกไงลูกสาวเอามดออกเนี่ยแบ่ง3 ชิ้นเนี่ยทุกคนหนูว่าหนูทนเดี๋ยวฉันเอาชิ้นเล็กนะนี่ไงแล้วก็ช็อกโกแลตไปด้วยน้องขอช็อกโกแลตด้วยถ้าเธอหักASMR คนไม่ต้องห่วงนะพวกหนูจะอ้วนเพราะว่าพวกหนูใช้พลังงานจนซ้อมไปเยอะมากไม่งั้นเราก็กิน5 ชิ้นให้หมดเลยไหมพรุ่งนี้มดจะได้ไม่ขึ้นไงทาปากแดงๆสิใครเอาลิปแม่มาเล่นลาตินค่ะพี่โป้เบาๆข้างห้องก็จะด่าลูกอะไรอ่ะน่ารักพี่โป้กับปริมาใครน่ารักกว่ากันโอ้ยลาตินค่ะโอ้มาไงแดดทำให้หน้าพังแต่เจอโป้จังๆทำให้หน้าโอ้ยแมงมุมมีใยแต่ในใจมีโป้โอ้ยอันนี้ดีมาจ่วยเชียร์กันนะเบาๆ